ลองเปิดประตูบ้านสิ เปิดไฟก่อน เเลิศ ปิด พอได้ ไอ้เรียกใส่กับออกเสียงล้น ต้องใช้ความนะถ้าอยากโกงก็กดตรงนี้ เสียงล้น บางทีมีแก๊สลงไปเจอมัน มันคือเพื่อนกัน มันจะไหมจุดไฟใช้ไหม นี่นะผม คือที่ไม่ได้ใช้ไฟพี่แค่กดตรงนี้มันจะขึ้นเลยบางทีผมประกอบคาร์บอนอยู่ข้างในด้วย